ก็ขอบคุณแหละฮะแต่ไม่รู้ว่าทุกคนแบบว่าไปเห็นมุมไหนของเราบ้างเพราะว่าเราก็มีหลายมุมมากๆทั้งแบบว่าทำงานด้วยกันแล้วมีความสุขทำงานด้วยกันแล้วสนุกแล้วก็แบบว่ามีแบบว่ายิ้มกันอะไรแบบเนี้ย ดีใจค่ะดีใจที่เราสองคนได้เป็นความสุขของแฟนหลายๆคนอย่างเงี้ยค่ะบางคนมาเล่าให้ฟังว่าอายุมากเลยลูกได้ดูคลิปพวกหนูอะไรอย่างเงี้ยคือด้วยความที่ว่าทั้งหนูแล้วก็พี่ก้าวก็คือเราเป็นธรรมชาติด้วยกันทั้งคู่อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันไม่ต้องประดิษฐ์หรืออะไรเลยทุกครั้งในการทำงานก็คือแบบมาเจอกันชิวๆก็เลยรู้สึกว่าไม่กดดันค่ะแล้วเหมือนพี่ๆเขาก็แซวกันน่ารักสนุกอะไรอย่างเงี้ยเขาสนุกเราก็สนุกก็